สวัสดีครับผมแมนนะครับเบคแมนเบคครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเทรนด์แฟชั่นในปี 2024นะครับก็จะมาสรุปปีนี้เรามีเทรนด์อะไรที่ผ่านมาบ้างเนาะแล้วก็วิเคราะห์กันต่อว่าเทรนด์ไหนบ้างครับในปีนี้ที่จะได้ไปต่อในปีหน้าครับผมเดี๋ยวเริ่มเรื่องกันเลยเนาะก็ในปี 2024 เนี่ยผมถือว่าเป็นปีที่มีเทรนด์ใหม่ๆเนาะในการแต่งตัวค่อนข้างเยอะเนาะแต่สุดท้ายทุกเทรนด์ผมว่ามันก็ไม่ได้เข้ากับเราทุกคนเนาะก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวประมาณนึงครับว่าแต่ละเทรนด์เนี่ยผมอินกับมันมากน้อยแค่ไหนในปีนี้และแต่ละเทรนด์จะยังได้ไปต่อไหมนะครับในปีหน้าโดยเทรนด์ในปี 2024 เนี่ยครับผมจะขอแบ่งหลักๆเนาะตามเครื่องแต่งกายของเราเลยละกันก็จะมีเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็อิเซสซอรี่ครับเนาะจะเป็น4อย่างเพื่อที่จะได้แบ่งประเภทเนาะให้เราคุยกันได้ง่ายมากขึ้นครับผมหัวข้อแรกครับเรื่องของเสื้อเนาะเทรนด์หลักๆเลยในปีนี้ที่ผมว่าทุกคนน่าจะเห็นเนาะมันมาแรงมากๆแล้วก็ยังไงก็ต้องผ่านหูผ่านตากันมาแน่นั่นก็คือเสื้อครอปโอเคเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนละกันพอเราได้ยินคำนี้เราจะนึกถึงเสื้อครอปของผู้หญิงเนาะที่จะเป็นรัดรูปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเสื้อครอปของผู้ชายเนี่ยจะเป็นเสื้อยืดที่แบบว่าขนาดเขาจะสั้นลงกว่าปกติครับผมแต่ว่าจะไม่ได้รัดรูปมันจะมีความแบบว่ารวมๆนิดนึงคล้ายๆโอเวอร์ไซส์แหละแต่ว่าโอเวอร์ไซส์ครับความยาวมันจะยาวเนาะแต่ว่าครอปอะถ้าให้ลองดึงง่ายๆคือเสื้อโอเวอร์ไซส์ที่สั้นลงซึ่งสั้นเนี่ยโอ้โหความสั้นนี่มีหลายระดับหลายเลเวลมากนะฮะก็แล้วแต่ความมั่นใจของแต่ละคนละกันผมว่าเนาะในการแต่งบางคนก็แบบสั้นเต๋อพอดีเอวบางคนอาจจะสั้นแบบพอดีอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์การแต่งตัวของแต่ละคนครับแล้วก็สำหรับผมอะผมไม่ได้อินกับเทรนด์นี้เท่าไหร่เนาะในส่วนของเสื้อครอปเพราะว่าผมคิดว่าเทรนด์นี้มันไม่ได้เหมาะกับทุกคนเพราะว่าบางอย่างเนาะสรีระร่างกายของเราแต่ละคนนะครับมันไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็เสื้อครอปแบบผมว่าคนที่จะเหมาะใส่แล้วมันจะสวยต้องเป็นคนที่แบบว่าผอมลีนประมาณนึงเลยเนาะหรือว่าต้องแบบหุ่นดีหน่อยอะเพราะว่าเสื้อเนี่ยมันจะค่อนข้างสั้นเนาะแล้วก็แน่นอนแหละการใส่เสื้อสั้นๆเนี่ยมันเพื่อที่จะโชว์บอดี้ร่างกายของเราเนาะให้คนอื่นได้เห็นซึ่งอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจในรูปร่างตัวเองขนาดนั้นเนาะก็เลยจะไม่อินกับเสื้อครอปเท่าไหร่เนาะโดยเฉพาะครอปแบบสั้นๆเลยเนี่ยผมว่าก็ไม่ไหวเหมือนกันใครที่อยากจะลองอยากจะตามเทรนด์นี้ก็ลองไปใส่ดูก่อนก็ได้นะผมว่าแฟชั่นมันอยู่ที่ความชอบความมั่นใจของเราเลยถ้าเราใส่แล้วเรามั่นใจเนี่ยผมว่าลุยเลยแต่ถ้าเกิดใส่แล้วแบบรู้สึกมันยังไม่ใช่ผมว่าก็ไม่เป็นไรเนาะเรายังมีอีกหลายอย่างให้เราสามารถแต่งได้ครับส่วนตัวผมพอไม่อินปุ๊บก็ไม่ได้มีซื้อเสื้อครอปเลยเนาะก็ผมมีความรู้สึกไม่ชอบเวลาซื้อเสื้อยืดมาแล้วมันหดเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยมั่นใจในการใส่แหละเพราะว่าความรู้สึกผมนะมันจะสั้นเกินไปนิดนึงแล้วพอมีเทรนด์เสื้อครอปเนี่ยผมก็เลยแบบค่อนข้างแบบว่ายังดีกว่ายังไม่เอาอะไรประมาณนี้ครับแต่ก็มีคนหลายๆคนใส่แล้วเท่ก็มีนะอันนี้ผมว่าอยู่ที่การแต่งตัวของเราเลยฮะว่าเราเหมาะไม่เหมาะเนาะแล้วก็อย่าลืมดูรูปร่างของเราด้วยเนาะการแต่งตัวที่ดีสุดก็คือเราต้องเข้าใจรูปร่างของเราเองถามว่าเทรนด์เสื้อครอปเนี่ยปีหน้าจะยังได้ไปต่อไหมสำหรับผมว่ามันจะยังได้ไปต่อแน่นอนเพราะว่าเทรนด์การใส่เสื้อครอปครับมันจะเชื่อมโยงกับการแต่งตัวในยุคนี้เนาะที่จะแบบเน้นการโชว์อิเซสซอรี่อย่างแบบหัวเข็มขัดหรือพวกกุญแจอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะยังได้ไปต่อแต่คิดว่าคงไม่ได้เป็นกระแสหลักเพราะว่าอย่างที่บอกครับเนาะเรื่องรูปร่างอันเนี้ยมันน่าจะเป็นข้อจำกัดในการแต่งเสื้อประเภทนี้ครับผมโอเคครับผ่านไปกับประเภทแรกเนาะเสื้อครอปต่อมาครับยังอยู่ในหมวดเสื้ออยู่เนาะเป็นประเภทที่2ที่มาแรงแล้วก็มาแรงอย่างต่อเนื่องเนาะตั้งแต่แบบปี2ปีได้แล้วนะนั่นก็คือเสื้อกีฬาครับเนาะหรือว่าการแต่งตัวแบบโบรคออะไรพวกนี้จากเดิมนะครับเมื่อก่อนเนาะคนจะใส่แค่เสื้อกีฬาที่เป็นแบบเสื้อกีฬาจริงๆเลยเสื้อฟุตบอลจริงๆเลยแต่พอมายุคหลังๆหรืออย่างปีนี้โอ้โหแบรนด์เสื้อผ้าที่แบบว่าเสื้อผ้าแฟชั่นครับทำลายเสื้อกีฬามาแบบครบน่าจะทุกแบรนด์แล้วก็ว่าได้เนาะผมว่าปีนี้คืออย่างปีแล้วยังแบบว่าเป็นพอเริ่มมีบ้างโอ้โหแต่พอมาปีนี้ครับมากันหมดเลยหรือแม้กระทั่งแบรนด์เสื้อผ้ากีฬาเองครับเนาะเขายังมีไปทำแตกลายแบบว่าเป็นกีฬาที่เป็นแฟชั่นออกไปด้วยเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยที่ผมได้มาเนาะของ Adidasเป็นเสื้อแมนยูแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ชุดแข่งจริงๆแต่ว่าเป็นเสื้อที่เขาทำเป็นแบบไลฟ์สไตล์เนาะสำหรับการแต่งตัวแบบแฟชั่นเนาะซึ่งมันสะท้อนให้เห็นแหละว่าเทรนด์นี้มันมาแรงจริงฮะเนาะถึงขั้นแบรนด์กีฬายังต้องมีแยกลายของตัวเองออกมาเป็นแบบว่ากีฬาที่เหมาะสำหรับการแต่งตัวแฟชั่นแล้วก็อีกอย่างที่เพิ่มกระแสความไฮป์ของพวกเสื้อกีฬาในปีนี้ครับคือกระแสการแข่งขันกีฬาเนาะปีนี้มี2อย่างเลยรายการใหญ่ก็คืออันแรกเลยฟุตบอลยูโรแล้วก็ต่อมาด้วยโอลิมปิกติดๆกันเลยครับเนาะพวกเทรนด์เสื้อกีฬาอย่างเงี้ยโหยิ่งเป็นที่ถูกพูดถึงแบบว่าเยอะมากๆเนาะอย่างที่เป็นประเด็นดราม่าเรื่องชุดนักกีฬาไทยอะไรเงี้ยโหมันยิ่งทำให้คนแบบว่ารู้จักการแต่งตัวการหยิบจับเสื้อกีฬามาใส่ให้เป็นแฟชั่นหรือทำให้มันดูดีอะไรเงี้ยมากขึ้นคนมาสนใจแฟชั่นในวงการกีฬากันมากขึ้นเสื้อกีฬาผมว่าคิดว่าปีหน้ายังไงก็ได้ไปต่อแน่ๆเลยเพราะว่ามันใส่ค่อนข้างง่ายแล้วก็เดี๋ยวนี้ทีมฟุตบอลหรือว่ากีฬาอื่นๆเดี๋ยวนี้คนก็เริ่มใส่กันเยอะนะอย่างพวกบาสเกตบอลเสื้อเบสบอลอะไรเงี้ยครับหรืออเมริกันฟุตบอลที่ก็เป็นแฟชั่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วคนก็ใส่กันเยอะขึ้นเดี๋ยวผมจะขอแบ่งการใส่เสื้อกีฬาแล้วกันเนาะ
นาะแบ่งเป็น2ประเภทหลักๆเลยที่ผมเห็นก็คือจะมีใส่แบบว่าพอดีตัวคนที่แบบว่ารูปร่างดีเนี่ยก็จะใส่แบบฟิตเลยก็มีเนาะหรือแค่พอดีไม่ได้ฟิตมากแล้วก็อีกแบบนึงจะเป็นแบบหลวมไปเลยเนาะแบบใหญ่ๆไปเลยอย่างพวกเสื้ออเมริกันฟุตบอลอะไรเงี้ยเสื้อบาสที่จะแบบใหญ่ไปเลยแล้วก็โดยส่วนตัวผมจะอินกับความใหญ่มากกว่าเนาะเพราะว่าด้วยความที่ดูบอลมาแบบอินมาในช่วงยุคฟุตบอลที่เขาใส่เสื้อตัวโคร่งๆกันนะครับในยุคนั้นเราเห็นแล้วก็รู้สึกว่าไอ้พวกเนี้ยมันเท่ดีเนาะแล้วพอมาแต่งตอนนี้มันก็ยังโอเคอยู่สำหรับผมนะแต่ว่าการแต่งตัวไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะแล้วแต่ความชอบแล้วก็ความถนัดเลยครับลองไปแมทช์กันดูได้แล้วก็เทรนด์เนี้ยยังไงผมว่าก็ได้ไปต่ออย่างแน่นอนเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันแรงมากๆจริงครับแล้วก็กีฬาฟุตบอลเนี่ยมันมีทุกซีซั่นอยู่แล้วเนาะใครที่แบบว่าเป็นแฟนบอลอย่างเงี้ยมันต้องติดตามทุกปีก็ต้องซื้อเสื้อทีมเก็บกันอยู่แล้วฮะแล้วเดี๋ยวนี้ลามไปถึงผู้หญิงด้วยเนาะผู้หญิงก็มาใส่เสื้อฟุตบอลมากขึ้นจำได้เลยว่าช่วงยุคก่อนเสื้อบอลคนจะเอามาใส่กันเป็นแฟชั่นนะครับคือเคยมีดราม่าว่าแบบว่าผู้หญิงเนี้ยเขาไม่ชอบให้ใส่เสื้อบอลออกไปข้างนอกเลยเพราะว่ามันเชยมันดูไม่ดีอะไรครับเนาะอันนั้นก็เป็นดราม่าในแบบช่วงนั้นเอาจริงผมเข้าใจนะว่าทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงไม่ชอบการใส่เสื้อฟุตบอลเนาะเพราะว่าเอาจริงการใส่เสื้อฟุตบอลเนี่ยก็ต้องมีการแต่งตัวเพิ่มเติมแหละเนาะอย่างแอคเซสซอรี่หรือการแต่งให้มันแบบว่าสีให้มันเข้ากันเนาะแต่งลุคให้มันดูดีอะไรเงี้ยผมว่ายุคนี้เรามีตัวอย่างการแต่งตัวเสื้อกีฬาที่แบบว่าดูเท่ๆเยอะแล้วอย่าลืมไปดูแล้วก็ลองปรับไปใช้กันดูฮะจะได้ไม่มีใครมาว่าการใส่เสื้อบอลของพวกเราได้อีกนะครับผมโอเคครับต่อมาเป็นประเภทเสื้อประเภทสุดท้ายแล้วที่ผมว่าก็ยังคงมาแรงอยู่เนาะแต่ผมคิดว่าอาจจะอยู่ในช่วงแบบว่าจุดอิ่มตัวและนั่นก็คือเสื้อยืดวินเทจเสื้อยืดวินเทจที่ผมพูดถึงเนี่ยก็หมายถึงเสื้อเนาะเสื้อที่แบบว่าในยุคสมัยก่อนยุค90อะไรประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวนี้ 2000 เขาก็เรียกเป็นเสื้อวินเทจกันแล้วซึ่งก็จะเป็นเสื้อยืดที่เป็นลายต่างๆทั้งลายวงดนตรีภาพยนตร์เนาะหรือว่าการ์ตูนอะไรครับก็ถือว่าเป็นเสื้อที่ได้รับความนิยมในปีนี้นะผมว่าก็ถือว่ายังมีกระแสค่อนข้างดีอยู่แต่ผมคิดว่ามันใกล้จะถึงจุดอิ่มตัวอีกไม่นานนี้แหละเพราะว่าช่วงหลังๆวันนี้ผมไปเดินตลาดมือสองอะไรพวกนี้ครับโหราคาเสื้อวินเทจนี่คือแบบพุ่งไปไกลมากๆเลยแบบบางที่นะขั้นต่ำก็เป็นพันแล้วแบบว่าลายไม่ได้สวยไม่ได้แมสขนาดนั้นด้วยฮะซึ่งถ้าเกิดเป็นลายแมสอย่างแบบถ้าวงดนตรีอย่างเนวาน่าหรือหนังอย่างแบบPulp Fiction Star Wars อะไรพวกนี้ครับนอนหนังดังๆวงดังๆโหราคานี่เรียกได้ว่าไปถึงหลักหมื่นหลักแสนกันเลยฮะซึ่งนี่แหละผมว่าพอราคามันยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆครับมันจับต้องได้ยากขึ้นคนก็เริ่มถอยออกมามากขึ้นเนาะแล้วก็ช่วงหลังๆวันนี้ผมเห็นว่าพวกแบรนด์ต่างๆครับเขาก็เริ่มทำเสื้อที่เป็นแนววินเทจเนาะที่แบบเอาลายวงดนตรีลายหนังอะไรมาทำกันเยอะขึ้นอย่างคาร์นิวัลเนี่ยที่เขาทำไปเนาะเมื่อช่วงแบบว่าครึ่งปีแรกที่เป็นคอลเลคชันกันแอนด์โรเซตครับโหอันนั้นแบบว่าโซเอาท์แล้วก็รีเซลกันฉ่ำเลยอันนี้ก็ไม่ได้แบบว่าไปด้อยค่าอะไรของวงการเสื้อวินเทจนะอันนี้ผมเคารพในความชอบของแต่ละคนเลยแต่อันนี้มองในแง่ของผู้บริโภคเนาะผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในการซื้อการขายเสื้อวินเทจอะไรเลยผมแค่ชอบในการใส่แล้วมันสวยแล้วตอนนี้ผมมองว่าราคามันแบบพุ่งไปสูงมากๆจริงๆเนาะทำให้ช่วงหลังเนี่ยผมถ้าเสื้อวงเนาะก็จะไปซื้อแบบว่าพวก H&M ที่ผมเคยแบบทำคลิปสั้นไปที่เขาก็มีทำแบบว่าลายเสื้อวงออกมาเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็หลายๆแบรนด์เล่นที่ทำแบบสวยๆอย่างพวก Pull and Bear แบรนด์นี้มีที่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะผมเห็นก็มีเสื้อวงสวยผมเคยซื้อกันแอโรเซนมาตัวหนึ่งสำหรับผมเนาะในฐานะผู้บริโภคผมก็ถ้าจะแต่งสไตล์แบบว่าเสื้อวงเสื้อหนังอะไรเงี้ยผมก็จะเน้นไปซื้อแบรนด์ที่มันเป็นของใหม่มากกว่าเพราะว่าผมไม่ใช่สายคอลเลกเตอร์สะสมหรือว่าสายที่แบบขายเสื้อวินเทจอะไรอย่างเงี้ยฮะเนาะสรุปสั้นๆก็ถือว่ายังอยู่ในกระแสอยู่เนาะในปีนี้นะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันเริ่มถึงจุดอิ่มตัวแล้วแต่ว่าใครที่ชอบเสื้อวินเทจเนาะแล้วก็มีกำลังที่จะซื้ออะไรเงี้ยผมก็โอเคยินดีด้วยเลยไม่ได้แบบว่าต่อต้านหรืออะไรนะครับเนาะอันนี้มันเป็นความพึงพอใจของแต่ละคนผมแค่มาแชร์มุมมองของผมละกันเนาะในส่วนเสื้อวินเทจครับผมก็ประมาณนี้ครับในส่วนของเสื้อก็จะมีเนี่ยแหละ3ประเภทหลักๆใครที่ตามกระแสไหนอยู่ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ประเภทต่อไปเนาะจะเข้ามาในส่วนของกางเกงบ้างแล้วเนาะอย่างเมื่อกี้ในส่วนของเสื้อเลยมีเสื้อครอปไปแล้วแน่นอนสิ่งที่คู่กับเสื้อครอปเลยก็คือกางเกงแบ็กกี้ครับอันนี้ขาดไม่ได้จริงๆแล้วก็ฮิตมากๆเลยฮะในปีนี้ไปที่ไหนแบบเจอคนแต่งตัวเนี่ยโอ้โหต้องกางเกงแบบตัวใหญ่ๆขาบานๆถ้าใครยังไม่รู้จักเนาะคำว่ากางเกงแบ็กกี้เดี๋ยวผมจะสรุปสั้นกางเกงแบ็กกี้เนี่ยก็คือกางเกงทรงที่แบบว่าจะหลวมๆหน่อยเนาะขาเขาจะเป็นกระบอกแบบกว้างๆเลยใหญ่ๆเลยฮะแล้วก็มันก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเนาะผ้าก็จะมีตั้งแต่อย่างเมื่อก่อนก็จะเป็นแบ็กกี้จีนเนาะจะเป็นผ้ายีนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เริ่มมีผ้าแบบหลายๆแบบที่ทำเป็นทรงใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นเทรนด์ในปีนี้เหมือนกันหลายๆแบรนด์ก็จะเริ่มทำทรงนี้ขึ้นมาเยอะขึ้นเรื่อยๆครับเนาะแบ็กกี้เนี่ยถ้าในประเทศไทยนะเรียกได้ว่าน่าจะเพิ่งออกจากจุดสตาร์ทมาไม่นานเลยยังไม่ถึงครึ่งทางเลยผมว่าจากการเห็นคนใส่ทั่วไป
เนาะกับที่ผมเห็นในแบบว่าสื่อของต่างประเทศอะไรเงี้ยในต่างประเทศเขาจะใส่กันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะแต่ในไทยผมเพิ่งจะมาเห็นช่วงแบบว่าปีนี้แหละจำนวนก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มฮิตขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะว่าโดยปกติครับกระแสแฟชั่นในบ้านเราอ่ะจะค่อนข้างตามจากต่างประเทศอยู่ประมาณนึงอะไรที่แบบว่าเขาฮิตกันไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆเริ่มฮิตตามเนาะอย่างแบ็กกี้เนี่ยผมว่าในไทยเนี่ยเริ่มฮิตและเริ่มมีคนสนใจเริ่มมีคนใส่เริ่มมีคนรู้จักเพราะว่ามันเป็นแฟชั่นที่แบบว่าใส่สบายนะครับอย่างผมเนี่ยชอบใส่กางเกงแบบว่าใหญ่ๆอยู่แล้วด้วยเนาะก็จะเข้าใจดีว่าคนที่เขาชอบแต่งสไตล์นี้ทำไมเขาถึงชอบกันเนาะโดยส่วนตัวผมก็ชอบใส่โอเวอร์ไซส์เนี่ยมันใส่แล้วมันแบบมันสบายครับแต่ว่ามันจะยากอย่างหนึ่งเนาะการซื้อเสื้อผ้าโอเวอร์ไซส์ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยคือการหาร้านที่เขาทำแบบเฉพาะจริงๆอย่างแบ็กกี้อย่างเงี้ยถ้าร้านที่เขาทำมาโดยเฉพาะครับเอวมันจะค่อนข้างพอดีเนาะแต่ว่ามันจะไปใหญ่ตรงขาแทนช่วงขาแต่ถ้าเกิดร้านที่แบบว่าเขาแบบอยากจะทำตามแต่เขาไม่ได้แบบว่ามีความรู้ทางด้านนี้เนาะหรือว่าไม่เคยใส่มันจริงๆเขาก็จะแค่เอาแบบไซส์ใหญ่ๆมาขายเฉยๆเนาะเอวมันก็จะแบบหลวมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงแรกๆผมว่าแบ็กกี้เขาก็เริ่มจากการเอากางเกงตัวใหญ่ๆเลยแหละมาใส่แต่พอผลิตขึ้นมาใหม่ผมว่ามันก็ควรจะทำให้มันแบบดีขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยฮะเนาะให้เอวมันพอดีหรืออย่างเสื้ออย่างเงี้ยเนาะเสื้อโอเวอร์ไซส์เนี่ยผมพูดไปหลายรอบเหมือนกันบางที่แบบว่าเขาไม่เข้าใจเขาก็ทำเสื้อแบบใหญ่ๆบางทีคอมันก็กว้างมากเลยอะไรเงี้ยจริงๆโอเวอร์ไซส์คอมันต้องแบบว่าไม่กว้างมากเนาะมันต้องเหมือนแบบว่าเราใส่เสื้อคอกลมปกติไซส์ปกตินั่นแหละแต่ว่าตัวโครงรูปร่างเนาะมันจะกว้างกว่าแบบมานี้ครับผมโอเคสรุปของแบ็กกี้ผมว่ายังได้ไปต่อแน่นอนปีหน้าผมว่ายังไงก็ได้ไปต่อเพราะมันเป็นแฟชั่นที่ใส่สบายแล้วก็แต่งตัวง่ายจริงๆเราแค่แบบว่าแต่งตัวเหมือนเดิมเลยเสื้อรองเท้าแค่เปลี่ยนกางเกงมาใส่แบ็กกี้เนี่ยผมว่าเนี่ยมันก็จะเริ่มดูมีความแฟชั่นมากขึ้นแล้วแต่ทีนี้แบ็กกี้ครับต้องไปลองกันให้ดีเนาะเพราะว่าพอมันเป็นกางเกงทรงขาใหญ่เนี่ยความยาวมันก็จะตามมาด้วยบางทีเราอาจอยากได้กว้างมากๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องแลกมากับความยาวที่มันเพิ่มขึ้นเนาะอาจจะต้องไปตัดเหมือนคนที่เขาไปตัดเสื้อครอปกันอะไรเงี้ยก็แล้วแต่การไป DIY ของแต่ละคนนะครับเนาะก็เลือกให้เหมาะกับรูปร่างของเราละกันไหนเราใส่เรามั่นใจก็ลุยตามนั้นได้เลยครับผมโอเคมาขาสั้นบ้างกางเกงแบบขาสั้น3ส่วนหรือแบบที่มีคนเรียกกันว่าจอร์จก็ถือว่ายังมาแรงอยู่ทำในปีนี้แต่ผมคิดว่าปีนี้จอร์จมันใหญ่แล้วมันยาวมากขึ้นเนาะเป็นเวอร์ชันอัปเดตจากเมื่อก่อนมันจะประมาณแบบหัวเข่าเนาะประมาณนี้แต่เดี๋ยวนี้จะลงมาใต้เข่าไปจนถึงหน้าแข้งแล้วบางคนนี่ใส่เกือบถึงตาตุบก็มีนะฮะเป็นวิวัฒนาการของกางเกงจอร์จละกันเนาะก็ตอนนี้ก็เป็นมากกว่ากางเกงยีนแล้วมันไม่จะเป็นต้องเป็นผ้ายีนอาจจะเป็นผ้าแบบเหมือนกางเกงผ้าชิโน่หรือพวกกางเกงสแลกอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบว่าตัดเย็บเหมือนจะเป็นทรงทางการแต่ว่าก็เอามาทำให้มันใหญ่ขึ้นก็มีให้เห็นค่อนข้างเยอะขึ้นแล้วก็แน่นอนได้ไปต่อแน่ๆเพราะว่ากางเกงขาสั้นกับประเทศไทยเดี๋ยวเป็นอะไรที่มันแบบว่าแน่นอนอยู่แล้วเนาะรวมไปถึงสากลทั่วโลกผมว่าเขาก็ยังคิดกันอยู่เนาะในช่วงหน้าร้อนแบบนี้เราจะเห็นเลยว่าจอร์จเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆในการแต่งตัวของปีนี้ครับผมส่วนกางเกงแบบอื่นๆผมว่าก็มีให้เห็นอยู่บ้างเนาะแต่ก็ไม่ได้ถือกับว่าเป็นเทรนด์ใหม่ละกันแต่ว่าแบ็กกี้กับจอร์จเนี่ยผมว่าปีนี้พุ่งขึ้นมาค่อนข้างแรงเลยครับผมกางเกงจะมีแค่2ประเภทไปดูกันครับว่าชอบแบรนด์ไหนไปลองดูว่าตัวไหนเหมาะกับเราครับโอเคจบในส่วนของกางเกงมาเข้าสู่โซนของรองเท้าบ้างเนาะลงไปที่เท้าและรองเท้าเนี่ยผมก็จะแบ่งประเภทได้อยู่2ประเภทด้วยกันเนาะผมจะแบ่งเป็นรองเท้าสนีกเกอร์ที่เป็นผ้าใบละกันกับในส่วนของรองเท้าหนังครับผมมาเริ่มที่สนีกเกอร์กันก่อนเลยฮะเนาะสนีกเกอร์เรียกได้ว่าช่วง 2-3 ปีนี้ผมว่ามาแรงมากๆเนาะถือว่าเป็นเทรนด์ที่แบบอยู่ในเมนสตรีมเลยแหละผมว่าทุกคนตอนนี้อย่างน้อยๆนะต้องมีสนิเกอร์คนละ1คู่แน่นอนผมมั่นใจอย่างนั้นต้องมีติดแบรนด์เพราะว่ารองเท้าผ้าใบมันแต่งตัวค่อนข้างง่ายนะแล้วก็การสวมใส่ผมว่ามันสบายเหมาะกับการลุยการเดินมากๆเลยฮะโดยเฉพาะแบบคนที่แบบไปเที่ยวต่างประเทศชอบเดินช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงหลังๆคนก็เริ่มใส่ใจกับสุขภาพของเท้ากันมากขึ้นเนาะเขาก็มีออกเทคโนโลยีแข่งกันมาเต็มไปหมดเลยว่าแบบรุ่นนี้ใส่สบายกว่ารุ่นนี้ใส่สบายกว่าเนาะซึ่งรองเท้าสนิเกอร์เดี๋ยวผมจะขอไล่เป็นแบรนด์ละกันเนาะแบรนด์หลักๆที่เราเห็นกันว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างอะไรที่อยู่ในเทรนด์ปีนี้และปีหน้าจะเป็นยังไงครับผมเริ่มกันที่แบรนด์แรกนะครับที่มาแรงสุดๆปีนี้ผมว่าต้องยกให้ Adidas จาก Samba ครับจากปีที่แล้วผมว่ามันยังมาอยู่เนาะมันก็ตอนนี้มันเริ่มพาพวกแบบอย่างกาเซลอะไรอย่างเงี้ยมาด้วยถ้าใครยังไม่เคยรู้จักเนาะ Samba กาเซลอะไรพวกนี้คือเขาจะเป็นรองเท้าแบบว่าทรงแบบเหมือนรองเท้าฟุตบอลนะครับเนาะแต่ว่าเป็นพื้นแบนเป็นรองเท้ากีฬาในสมัยก่อนเนาะแล้วเขาก็เอากลับมาแบบทำใหม่ให้มันเป็นรองเท้าแฟชั่นความสบายเนี่ยมันน้อยกว่ารองเท้าสนิเกอร์ที่มันเป็น running อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าผมเห็นก็ยังคงเป็นกระแสเนาะแต่ผมคิดว่าเริ่มใกล้จะตันแล้วเหมือนกันผมว่ามันไปต่อได้อีกนิดนึงแต่มันจะไม่ได้ไฮป์เท่าช่วงแรกแล้วเพราะว่าช่วงแรกที่แซมบ้าออกมาเนี่ยโหรีเซลกันกระหน่ำเลยฮะมันเป็นวัฏจักรของพวกไอเทมแฟชั่นอยู่แล้วออกมาชิ้นไหนถ้ามันมีกระแสมากๆของขาดเนี่ยโหมันจะเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่รอคอยมากๆเลยแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยผมว่าเขาออกสีมาแบบโหเยอะมากๆฮะเรียกได้ว่าครบแทบจะทุกสีแล้วแหละทำให้ความไฮป์อะไรอย่างเงี้ยมันเลยไม่ได้
เท่าช่วงแรกๆเนาะแต่ก็ยังพอมีคอลแลบใหม่ๆออกมาให้แบบว่าตื่นตาตื่นใจบ้างเนาะแต่ก็จะไม่ได้เท่าช่วงที่แบบว่าพีคๆเนาะช่วงแบบปีที่แล้วปลายปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ดูจากเทรนด์แล้วผมว่าน่าจะยังได้ไปต่ออีกนิดแหละแต่ก็ใกล้แล้วสำหรับพวกแซมบ้ากาเซลอะไรพวกนี้นะฮะ Adidas ปีนี้ก็จะเป็นรองเท้าประเภทนี้แหละที่ผมว่าคนที่ชอบแต่งตัวเนาะเขาจะซื้อมาใส่กันโอเคต่อไป Nike ครับ Nike นี่ก็แบรนด์ยักษ์ใหญ่เช่นกันแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยผมว่าดรอปไปค่อนข้างเยอะเนาะในวงการแฟชั่นการแต่งตัวคนที่ชอบแต่งตัวเหมือนจะไม่ค่อยหยิบ Nike มาใส่เท่าไหร่ในช่วงหลังๆเนาะถ้าไม่ใช่คอลแลบของทาวิสสก็อตเนี่ยออกคอลแลบมาทีนะโหแตกแตนทุกรอบฮะแต่ถ้าไม่ใช่คอลแลบผมถือว่าแบบเงียบมากๆเลย Nike อย่างปีนี้เขาก็มีคอลแลบเจ๋งๆเหมือนกันนะเขาออกมาคอลแลบกับโบเด้ครับผมแบรนด์ของอเมริกาฮะแต่ว่าก็หาซื้อยากเหมือนกันเนาะเป็นรุ่นที่ผมอยากได้อีกรุ่นนึงเลยของปีนี้แต่ก็ยังหาไม่ได้เหมือนกันเราจะเห็นว่า Nike อ่ะถ้าไม่ค่อยได้ออกโปรดักต์ใหม่ๆอะไรออกมาหรือแบบวิวัฒนาการเรื่องความสบายอะไรเงี้ยก็จะสู้คู่แข่งอย่าง New Balance อะไรเงี้ยไม่ได้เนาะจะมีเริ่มมารู้ตัวก็สักช่วงแบบที่เขาออก Vomero 5ออกมาก็ถือว่าเป็นรองเท้าอีกรุ่นนึงที่ใส่สบายแล้วก็เขาเริ่มรู้เทรนด์แล้วว่าต้องเอาแบบรองเท้ารุ่นเก่าๆของเขาครับออกมาทำใหม่เนาะอย่างที่ Adidas เขาแบบพุชแซมบ้าอะไรเงี้ยออกมาหรืออย่าง New Balance ที่เขาทำ Dash Shoe ออกมาเนาะแล้วก็กระแสดีมันก็เลยเนี่ยมี Vomero 5ออกมาของ Nike เนาะปีนี้ก็นี่แหละถ้าไม่นับคอลแลบผมว่าก็มี Vomero 5ที่แบบว่าดูคนจะพูดถึงเนาะแล้วก็ใส่กันเยอะที่สุดแหละแต่ก็จะไม่ได้จัดอยู่ในประเภทรองเท้าแฟชั่นขนาดนั้นนะครับจะเป็นรองเท้าแบบใส่เป็น Daily Shoe มากกว่าเนาะเพราะว่า Vomero 5เนี่ยผมยอมรับเลยว่าใส่สบายจริงๆครับผมโอเคต่อมาครับมาพูดถึงอีกแบรนด์นึงเนาะที่ผมมีเยอะเหมือนกันก็คือ New Balance ปีนี้ New Balance ผมว่าก็ค่อนข้างเงียบหลังจากหมดกระแส530ที่แบบปีที่แล้วนี่โอ้โหคนแบบว่าตามหากันให้ว่อนขายรีเซลกันเยอะมากผมไปเกาหลีไปญี่ปุ่นเนี่ยหรือไต้หวันน่ะโอ้โหคนไทยเต็มช็อป New Balance ทุกช็อปร้านรองเท้าทุกร้านต้องมีคนซื้อ New Balance กลับมาครับแต่ว่าตอนนี้เงียบไปแล้ว530เนี่ยแทบจะหายไปเลยด้วยซ้ำฮะสำหรับผมนะ New Balance ที่น่าสนใจก็พวกคอลแลบที่มันยังพอมีออกมาแล้วน่าสนใจบ้างอย่างช่วงต้นปีที่เขาออกที่มี Intro Outro อันนั้นนะผมก็ว่าสวยเป็น990น่าจะ V4 แต่หลังจากนั้นผมว่า New Balance ปีนี้เงียบมากๆเลยแล้วก็ผมว่าเขาเอาช็อปอะไรอย่างเงี้ยเข้าไทยช้าไปหน่อยคือไอ้ช่วงปีแล้วที่มันฮิตมากๆเนี่ยโหในไทยหาซื้อไม่ได้เลยมาปีนี้มีช็อปโหของเต็มช็อปเลยฮะแล้วก็มีไปจนถึง Outlet แล้วด้วยฮะ New Balance ตอนนี้แต่ว่ากระแสตอนนี้ผมว่าเนาะซาลงเรื่อยๆแต่ว่าโดยส่วนตัวผมอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้อินกับ530ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะรู้ว่ามันฮิตแหละแต่ว่าไม่ได้ชอบทรงของ530เท่าไหร่ผมจะใส่พวก1906หรือว่าพวก990อะไรพวกนี้มากกว่าเนาะเพราะว่าจะชอบดีไซน์ชอบสีอะไรของมันมากกว่าทรงอะไรครับพอมาปีนี้ผมว่าเงียบเลยเรียกได้ว่าเงียบจริงๆโอเคครับมาที่สนิเกอร์แบรนด์ต่อมาครับเนาะอันนี้ก็ถือว่าเริ่มมาแรงเนาะในช่วงปีที่แล้วถึงปีนี้ผมว่าก็ยังคงมาแรงอยู่แต่ก็เริ่มแผ่วแล้วเหมือนกันเนาะนั่นก็คือแบรนด์ ASICS ครับผมเพราะว่าเห็นได้ชัดเลยจากการที่เขาเริ่มรีสต็อกตัว Kayano 14เนาะ Kayano 14สีครีมแบ็กเนี่ยเขามีเอากลับมาขายและรอบนึงแล้วก็หมดไปแล้วเช่นกันซึ่งการที่มีงานหยิบตัวผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าคนหายากๆเนี่ยเอามาผลิตใหม่แปลว่ามันเริ่มจะถึงปลายไซเคิลของมันแล้วนะสำหรับผมนะจากการที่ติดตามวงการรองเท้ามาประมาณนึง ASICS Kayano 14ผมบอกเลยว่าปีที่แล้วเนี่ยผมอยากได้หาซื้อไม่ได้เลยไปถึงญี่ปุ่นก็ไม่มีสุดท้ายก็มาได้ที่ไทยนี่แหละพอปีนี้ผมว่าเขามีออกมาค่อนข้างเยอะมีออกแทบจะทุกเดือนเลยทั้งคอลแลบทั้งสีใหม่มันเยอะมากๆครับจนแบบว่าตอนนี้ในเว็บ ASICS มีให้กดแบบง่ายๆเลยหรือเดินไปตามช็อปตอนนี้ช็อป ASICS เขาก็มีเยอะขึ้นเนาะโซนห้างอะไรอย่างเงี้ยครับโซนสปอร์ตเขาก็มี Kayano 14วางขายแล้วนะผมไปเดินเจอมาแต่ว่าสุดท้ายครับคนก็ยังคงไฮเฉพาะบางสีเนาะหรือว่ารุ่นคอลแลบมากกว่าอย่างคาริวาอย่างเงี้ยที่เพิ่งออกตัวคอลแลบไปก็ถือว่าเป็นกระแสอยู่เหมือนกันนะครับแต่น่าเสียดายเหมือนกัน ASICS ช่วงที่แบบพีคๆเนาะเขาไม่ได้ผลิตของออกมาตามความต้องการเท่าที่ควรเอางี้แล้วกันผมว่าพอคนรอมากๆอย่างเงี้ยจนตอนนี้กระแสผมว่ามันเริ่มซาแล้วต้องดูแบบเป็นรุ่นเป็นสีเป็นคอลแลบไปว่าแบบตัวไหนที่จะดึงให้คนกลับมาสนใจได้ครับผมโอเคต่อมาอีกแบรนด์นึงแบรนด์นี้ผมว่าเขาเริ่มทำตลาดมาสักพักแล้วก็เริ่มมาเปรี้ยงเนี่ยปีนี้แหละนั่นก็คือ Puma รุ่นที่เขาเปรี้ยงจริงๆเลยก็คือ Speed Cat ใครที่ชอบแต่งตัวชอบแฟชั่นผมว่าน่าจะเห็นรุ่นนี้แล้วก็น่าจะอยากได้กันแหละเพราะว่าทรงสีเนาะมันเป็นรุ่นเก่าที่เขาเอามาทำใหม่เนี่ยมันจะเป็นเทรนด์ของรองเท้าสนิเกอร์ในยุคนี้เลยฮะที่เขาจะเอาแบบรุ่นเก่าๆเนาะมาทำเป็นแบบว่าไลฟ์สไตล์แต่ก็นั่นแหละผมว่ามันก็อยู่ที่การเลือกรุ่นเนี่ยนะรุ่นเก่าผ่านไปแล้วมันก็คือเก่าหมดครับอยู่ที่ว่าแต่ละแบรนด์เขาจะไปดึงรุ่นไหนที่แบบว่าตรงกับความชอบของคนได้มากกว่ากันเนาะซึ่ง Puma Speed Cat เนี่ยผมว่าเขาเด่นตรงมันมีความแปลกใหม่เนาะสำหรับสนิเกอร์ในยุคนี้นะครับโดยเฉพาะสีแดงเนี่ยมันเป็นสีที่ผมไม่ค่อยเห็นสนิเกอร์สีแดงได้สวยขนาดนี้มาก่อนอันนี้พุ่งตรงเลยผมก็หวั่นไหวเหมือนกันแล้วก็ยังหาซื้อไม่ได้เหมือนกันครับ Speed Cat เนาะแล้วก็ของก็ถือว่ายังไม่เยอะเท่าที่ควรนะตอนนี้เพราะว่าเขาเพิ่งมีเปิดขายไปเนาะที่เข้ามาที่ไทยน่าจะ2ล็อตได้แล้วนะครับแต่ว่ามาไม่เยอะมาแล้วก็หมดคนก็เลยแบบว่า
อยากได้มากแล้วก็ตอนนี้กระแสคนค่อนข้างไฮป์พอสมควรเลยครับเนาะสำหรับ Speed Cat ใครที่แบบอยากได้ก็อาจจะต้องรอหน่อยเนาะหรือต้องไปพรีออเดอร์จากต่างประเทศเอานะครับเพราะว่าในไทยตอนนี้หมดไปแล้วก็คูแม่ผมถือว่ารุ่น Speed Cat นะปีหน้าเนี่ยยังไงก็ได้ไปต่อแน่ๆเพราะนี่มันก็จะสิ้นปีแล้วผมคิดว่าเขาคงยังรักษาระดับความลิมิเต็ดไว้อยู่ค่อยๆแบบว่าปล่อยออกมาขายทีละล็อตอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะเพราะว่ามันก็เป็นการตลาดอย่างนึงแหละให้คนแบบว่าสนใจในรองเท้าเนี้ยเป็นกระแสไปเรื่อยๆแต่พอถึงจุดนึงครับเดี๋ยวคนก็จะเบื่อไปเองเนาะก็อยู่ที่ว่าเนี่ยทางแบรนด์เขาจะบาลานซ์สิ่งนี้ยังไงเนาะว่าจะปล่อยออกมาช่วงไหนเยอะช่วงไหนน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พูม่าปีนี้ผมถือว่าสำหรับผมนะเป็นแบรนด์สนิเกอร์ที่ผมว่ามาแรงที่สุดแหละเพราะว่าก่อนที่จะทำสปีดแคทครับเขาปั้นตัวปาเลโมมาสักพักหนึ่งเนาะก็เป็นที่สนใจอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันเนาะผมว่าก็ตอนปาเลโมก็เลยมีกระแสประมาณนึงเลยแต่พอมาเป็นสปีดแคทเนี่ยโอ้โหคนแบบไฮกันมากเพราะว่าต่างประเทศเขาใส่กันค่อนข้างเยอะแล้วก็ใส่ออกมาแล้วมันดูดีครับเนาะถ่ายรูปออกมาแล้วมันสวยสีแดงเนี่ยผมว่าเดี๋ยวต้องโดนแน่ๆฮะ โอเคแบรนด์หลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันในปีนี้ครับเนาะ5แบรนด์เนาะ Adidas Nike New Balance Asics แล้วก็ Puma ที่ยังพอมีกระแสแต่ว่าโดยรวมผมว่าก็เริ่มอิ่มตัวกันแล้วเนาะสนิเกอร์แล้วก็นอกจาก5แบรนด์หลักเนี่ยก็ยังมีแบรนด์ทางเลือกอย่าง Saucony Mizuno หรือ Hoka เนาะที่เขาก็เริ่มมีรองเท้าแบบว่าสนิเกอร์ที่เป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นเนาะเขาก็ดูพยายามดันอยู่นะแต่ผมก็มองว่ายังคงเป็นทางเลือกอยู่คนยังไม่ได้ไปสนใจเยอะเนาะไม่เท่าพวก5แบรนด์หลักที่ผมบอกมาแล้วก็อย่างรองเท้าออนเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็ฮิตมากเหมือนกันเนาะแต่สำหรับผมรองเท้าออนผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นแฟชั่นเท่าไหร่ครับดูเป็นรองเท้าแบบเพื่อสุขภาพรองเท้าออกกำลังกายอะไรอย่างงี้มากกว่าเนาะก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งไปละกันแล้วก็ผมคิดว่ารองเท้าออนปีดีก็เริ่มซาๆเหมือนกันนะก็คนก็เหมือนไม่ได้ไฮเท่าช่วงแบบช่วงต้นปีอะไรอย่างงี้แล้วโดยรวมผมว่าเทรนด์สนิเกอร์ทุกแบรนด์เลยปีนี้กราฟมันเริ่มนิ่งแล้วฮะเนาะในส่วนของสนิเกอร์แต่ละแบรนด์เขาก็มีรุ่นเด็ดๆเนาะมันก็ออกมาแบบค่อนข้างช้ำแล้วครับเนาะในการแบบว่าออกสีใหม่ลายใหม่คอลแลบใหม่อะไรอย่างเงี้ยคอลแลบที่คนแบบว่าไฮๆกันมันก็จะวนๆอยู่ไม่กี่แบรนด์นะครับมันก็เลยทำให้กระแสสนิเกอร์ปีนี้ผมว่าค่อนข้างนิ่งและปีหน้าถามว่าจะได้ไปต่อไหมผมว่าคนก็ยังใส่อยู่นะครับสนิเกอร์คนไม่ได้จะเลิกใส่หรอกแต่ว่าช่วง 2-3 ปีมานี้ผมว่ามันมีเยอะมากๆหลายแบรนด์ด้วยออกมาหลายรุ่นหลายสีจนคนแบบน่าจะเริ่มเบื่อกันแล้วเลยทำให้นิ่งๆไปแล้วสุดท้ายสนิเกอร์อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นรองเท้าแบบสามัญในชีวิตประจำวันเราไปแล้วครับเนาะทุกคนมีอยู่แล้วมันก็เลยทำให้ดูธรรมดามากขึ้นแล้วพอสนิเกอร์ครับหายไปแล้วรองเท้าอะไรล่ะที่มันเป็นเทรนด์ที่แบบว่าคนมาแบบฮิตกันในช่วงปีนี้ครับนั่นก็คือเป็นประเภทของรองเท้าหนังครับผมซึ่งรองเท้าหนังเนี่ยผมก็จะมีแบ่งประเภทแบบจะมีทั้งเป็นประเภทแล้วก็เป็นแบรนด์ไปเลยเนาะเป็นแบรนด์ที่แบบเฉพาะแบรนด์เฉพาะรุ่นด้วยนะไม่ใช่รองเท้าหนังทุกรุ่นที่แบบว่ากลับมาฮิตนะครับผมโอเคมาเริ่มกันที่ประเภทแรกซึ่งโอ้โหมาแรงจริงๆครับปีนี้เนาะนั่นก็คือรองเท้าหนังโลเฟอร์ที่ผมเพิ่งจะรีวิวไปฮะนั่นก็คือนี่ฮะโลเฟอร์ก็จะเป็นนี่เป็นรองเท้าหนังที่มีความนิยมมากๆเลยฮะในปีนี้เรียกได้ว่าฮิตจนแบบว่าชนรองเท้าสนิเกอร์เนี่ยชนจนเซเลยนะสนิเกอร์เนี่ยเพราะว่าคนไปใส่โลเฟอร์กันเยอะมากๆครับเนาะในการแต่งตัวในปีนี้คิดดูว่าชนจนเซถึงขนาดว่าแบรนด์รองเท้าสนิเกอร์ครับยังต้องออกรุ่นที่เป็นโลเฟอร์ออกมาเลยเนาะอย่าง New Balance ที่เขาออก 1906L ออกมาหรือว่าอย่างแวนสิ่งเงี้ยผมก็เห็นก็มีโลเฟอร์ออกมาจริงๆเขาก็ทำออกมาค่อนข้างสวยนะทั้ง2แบรนด์เลยแต่สุดท้ายดูแล้วเทรนด์สนิเกอร์ที่เป็นโลเฟอร์ดูเหมือนจะยังจุดไม่ค่อยติดเท่าไหร่คนใส่โลเฟอร์ก็คือเขาจะใส่เป็นรองเท้าหนังจริงๆไปเลยครับไม่ได้เอารองเท้าสนิเกอร์ที่ออกรุ่นโลเฟอร์มาใส่เท่าไหร่แล้วก็แน่นอนครับว่าปีหน้าเนี่ยผมว่ายังไงก็ยังได้ไปต่อแน่ๆสำหรับโลเฟอร์เนาะเพราะว่ามาอะไรจริงๆแล้วผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนาะยังไม่ได้มีกันเยอะขนาดนั้นมันก็ยังพอมีเวลาให้คนแบบว่าไปซื้อใส่ไปศึกษาไปลองแต่งตัวกันอยู่ฮะก็โลเฟอร์มาแรงและปีหน้าผมว่าก็น่าจะยังอยู่แหละอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้คนเขาชอบเอาไอเทมที่มันดูเป็นทางการต้องมาใส่กับไอเทมที่ดูเป็นสตรีทแวร์อะไรเงี้ยกันมากขึ้นมันก็เป็นการวิวัฒนาการเนาะของแฟชั่นในยุคนี้ไปอย่างเมื่อก่อนเนี่ยรองเท้าหนังเขาก็จะไปอยู่กับพวกคนที่เขาชอบแต่งตัวแนวแบบว่าเนียบๆแล้วใส่สูทหรือว่าแนวแบบวินเทจที่ดูแบบเป็นทางการไปเลยอะไรครับซึ่งมาในยุคหลังๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มมาใส่กับกางเกงจอร์จอย่างเงี้ยกับรองเท้าหนังกันเยอะหรือว่าพวกแบ็กกี้อย่างเงี้ยครับเขาก็มาใส่กับโลเฟอร์ค่อนข้างเยอะเช่นกันเนาะเป็นประเภทรองเท้าที่มาแรงมากๆไปต่อได้แน่ๆใครที่ยังไม่มีโลเฟอร์ตอนนี้ก็ลองไปเลือกกันได้นะครับแต่ถ้าถามผมมันจะไปได้อีกนานไหมผมว่ามันก็คงได้ไม่ได้นานหรอกเพราะว่าสุดท้ายโลเฟอร์มันไม่ได้ใส่สบายขนาดนั้นนะครับเนาะมันยังสู้สนิเกอร์ไม่ได้ในการใส่ daily use แต่แค่ตอนนี้มันเป็นกระแสในเทรนด์แฟชั่นมากกว่าคนที่เขาชอบแต่งตัวเนี่ยเขาก็พยายามจะหลีกจากอะไรที่แบบว่าพอมันเป็นกระแสแมสมากๆเนี่ยเทรนด์แฟชั่นมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วโอเคแล้วรองเท้าหนังประเภทที่2ที่มาแรงเหมือนกันเนาะในปีนี้
นี้นั่นก็คือรองเท้าบูทระบุแบรนด์ไปเลยแหละว่าต้องเป็น Timberland Yellow Boot ซึ่งก็ถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งเนาะของ Timberland ใครที่กลับมาทันช่วงที่เขากลับมาฮิตแรกๆเนี่ยถือว่าโชคดีเพราะว่า Timberland ผมเห็นโหเซลล์กันเต็มห้างเลยครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเซลล์แล้วราคาเต็มเพราะว่าเริ่มฮิตแต่เอาจริงTimberland ผมว่าพอหลังจากกลางปีมาแล้วมาช่วงค่อนปลายผมไม่ค่อยเห็นคนใส่เท่าไหร่เนาะเพราะว่าสภาพอากาศด้วยแหละมันเริ่มร้อนเนาะอย่างในต่างประเทศแล้วยิ่งประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยความร้อนมันอยู่กับเราตลอดซึ่งมันเป็นรองเท้าที่ใหญ่เนาะแล้วก็หนักฟังก์ชันการใส่ครับมันไว้ใส่แบบว่าลุยน้ำลุยหิมะลุยป่าซึ่งมันก็คงไม่ได้เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันเท่าไหร่เนาะแล้วก็โอ้โหทั้งแข็งทั้งหนักด้วยฮะมันก็เลยทำให้หลุดกระแสไปผมว่าค่อนข้างไวเหมือนกันนะ Timberland เนาะก็คือยังพอมีเห็นบ้างแหละแต่มันจะไม่เท่าช่วงแบบว่าช่วงต้นปีที่แบบโอ้โหเห็นเยอะมากอะไรเงี้ยครับสำหรับ Timberland จะได้ไปต่อไหมในปีหน้าผมว่าก็จะเริ่มซาเนาะยังพอมีคนแต่งแหละคนซื้อมาแล้วเขาก็ต้องใส่แต่ผมว่ามันอาจจะมาตามฤดูกาลมากกว่าเนาะอย่างช่วงแบบช่วงต้นปีหนาวๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างต่างประเทศผมว่าอาจจะเห็น Timberland กลับมาเยอะอีกครั้งหนึ่งอย่างช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ยคนก็จะหันไปใส่โลฟเฟอร์มากขึ้นส่วนบ้านเราก็อยู่ที่ความอดทนของคนใส่เลยฮะเนาะแต่สำหรับผมก็ยังไม่ได้มี Timberland เหมือนกันเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่าซื้อมาจะได้ใช้งานมันค่อนข้างน้อยครับเนาะแต่ถ้าถามว่าอยากมีไหมก็อยากมีแหละ แต่ก็นั่นแหละฮะการใช้งานการเก็บตอนนี้ผมที่ไม่พอแล้วเราก็ต้องเลือกนิดนึงฮะในการจะเติมอะไรเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละจะพอเริ่มมีเวลาเดี๋ยวจะเริ่มปล่อยของมาแล้วมีคนมาคอมเมนต์บ่อยมากว่าแบบจะปล่อยเมื่อไหร่เวลารีวิวอะไรอย่างเงี้ยบางทีเพิ่งซื้อมาคนก็ถามแล้วจะปล่อยหรือยังเดี๋ยวผมจะเปิด IG เนาะสำหรับปล่อยของที่ผมใช้เองในราคาที่แบบว่ายุติธรรมผมจะไม่ขายแพงจะไม่ขายดีเซลเนาะอันไหนมือสองก็จะแบบลดราคาให้ไปครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ก่อนนะครับเผื่อใครแบบว่าจะรอซื้ออย่างเงี้ยผมว่าไปกดติดตามรอไว้ก่อนเลยช่วงปลายปีนี้แหละผมจะเริ่มทยอยเอาของมาปล่อยเรื่อยๆแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้โอ้โหตู้เก็บไม่พอแล้ว โอเคแอบแวะขายของนิดนึงตอนTimberlandนั่นคือรองเท้าคลาสครับก็จะเป็นรุ่นคลาสวาลาบี้นี่แหละที่แบบกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งด้วยความที่มันแบบว่าใส่สบายผมว่าสบายที่สุดแล้วที่พูดมาเมื่อกี้เนาะสบายกว่าทั้งโลฟเฟอร์แล้วก็ทั้งTimberlandเลยครับเพราะว่ารองเท้ามันจะเป็นหนังกลับนิ่มๆเลยครับเนาะมันจะไม่มีการบีบรัดอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วก็พื้นเขาก็มีความนิ่มประมาณนึงเนาะแต่เขาจะเป็นทรงแบนนะครับมันก็คงไม่ได้สบายเท่าสนิเกอร์แหละแต่ว่าใส่เทียบกับรองเท้าหนังเนี่ยคือผมว่าคลาสเนี่ยใส่สบายสุดแล้วมันสวยด้วยอันนี้ผมว่ามันเป็นไอเทมที่คลาสสิกยังไงมีติดไว้ผมว่าอุ่นใจแน่นอนโอเคครับในส่วนของรองเท้าก็จะประมาณนี้เนาะเทรนด์ปีนี้ก็คนไปรองเท้าหนังกันมากขึ้นเนาะชัดๆเลยโลฟเฟอร์เนี่ยมาแรงมากๆจนสนิเกอร์แบบว่าต้องออกโลฟเฟอร์มาแข่งกับโลฟเฟอร์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คิดว่าปีหน้าน่าจะยังได้ไปต่ออีกส่วนใครที่มีสนิเกอร์ไม่ต้องเสียใจเนาะยังเก็บไว้ใส่ได้สุดท้ายเราได้ใส่ใช้งานอยู่แล้วครับเนาะการเดินการอะไรในชีวิตประจำวันมันขาดไม่ได้อยู่แล้วที่เหลือก็อยู่ที่การ mix and match ให้เข้ากับเทรนด์การแต่งตัวในตอนนั้นได้เลยโอเคมาในส่วนสุดท้ายแล้วเป็นส่วนของ accessory accessory ไอเทมเด็ดๆในปีนี้ที่เป็นที่นิยมกันก็จะมีอยู่3อย่างด้วยกันอย่างแรกก็คือเจ้าผ้าโพกหัวช่วงนี้ผมเห็นฮิตมากเลยที่เขาจะเอาผ้ามาโพกใส่หมวกครับแล้วก็เอาผ้ามาโพกหัวผมว่าอันนี้เป็นเทรนด์ที่แบบกำลังเริ่มมาแล้วก็คิดว่าน่าจะยังได้ไปต่อช่วงหนาวๆเนี่ยผมว่าเดี๋ยวมาแน่นอนฮะรวมไปถึงการเอามาแบบผูกคออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นคลาสสิกอยู่แล้วมันก็จะมีแน่ๆครับช่วงสิ้นปีแล้วก็อีกไอเทมนึงที่ฮิตมากๆเลยมากับเสื้อครอปเกงแบ็กกี้ต้องมีพวกพวงกุญแจเนาะอันนี้ก็ถือว่ากลับมาฮิตอีกครั้งเนาะผู้ชายเราน่าจะเคยมีกันทุกคนแหละรวมไปถึงพวกโซ่กระเป๋าตั้งที่มีแบบคล้องโซ่อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มกลับมานะแล้วผมว่าก็น่าจะยังได้ไปต่ออีกสักพักหนึ่งเนาะมันเป็นอ็อกเซสซอรี่ที่แบบเหมาะกับผู้ชายจริงครับผู้ชายเราปกติจะไม่พกกระเป๋าไงเราก็จะเนี่ยอะไรแขวนได้ก็จะแขวนไปเนาะอย่างพวงกุญแจอย่างเงี้ยก็ห้อยกุญแจไปใส่กระเป๋ามันก็ตุงๆอะไรอย่างเงี้ยครับพอช่วงนี้กระแสมันกลับมาพอดีเนาะใครที่มีก็เอามาใส่กันได้แล้วก็พอมีเจ้าตัวพวงกุญแจแล้วเนี่ยมันก็จะมีพวกของตกแต่งเนาะเป็นแบบตุ๊กตาหรือว่าเป็นของแบรนด์ต่างๆอะไรครับก็ลองเอาไปแต่งกันดูได้ครับผมแล้วก็อ็อกเซสซอรี่อันสุดท้ายอันนี้โหไอเทมคลาสสิกและคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วฮะแล้วทุกคนต้องมีด้วยนั่นก็คือบ็อกเซอร์กางเกงบ็อกเซอร์ครับกลับมาฮะอย่างฝั่งผู้หญิงเนี่ยผมเห็นเขาเริ่มเอามาใส่เป็นบ็อกเซอร์เป็นกางเกงขาสั้นเลยเป็นกางเกงตัวนอกเลยครับผมไม่ได้ใส่ไว้ข้างในซึ่งเทรนด์ของผู้หญิงผมก็เห็นมาสักพักแล้วเนาะก็เป็นเทรนด์ของปีนี้แหละแต่ส่วนของผู้ชายเดี๋ยวก็จะมาโชว์บ็อกเซอร์เพราะว่าไอ้พวกกางเกงแบ็กกี้หรือจอร์จนะครับเดี๋ยวนี้ใส่มันก็เขาจะใส่กันโหลดๆประมาณนึงก็ถือว่าเป็นอ็อกเซสซอรี่ที่วนกลับมาอีกรอบแล้วกันเนาะเพราะว่าเทรนด์เสื้อครอปเนี่ยโหมันดึงเอาอ็อกเซสซอรี่หลายอย่างกลับมาเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันโชว์ได้เต็มที่ฮะเนาะทั้งบ็อกเซอร์พวงกุญแจหรือแม้กระทั่งหัวเข็มขัดเนาะอย่างเข็มขัดที่มาแรงๆเนี่ยที่ผมเห็นก็จะเป็นของดีเซลอะไรอย่างเงี้ยฮะที่คนแบบว่าชอบใส่กับเสื้อครอปหรือว่าพวกสตูซี่แบรนด์สตรีทอะไรต่างๆหรือจะไปไฮเอ็นเลยก็จะมีพวกแบบว่ากุชชี่อะไรอย่างเงี้ยฮะเนาะหรือพวกหลุยส์วิกตองก็แล้วแต่งบมาแล้วกันเนาะใครชอบใส่แบบไหนสำหรับผมเรื่องหัวเข็มขัดนะผม
ไม่ค่อยชอบใส่เข็มขัดที่มันเป็นแบรนด์อันนี้มันเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะไม่ได้จะว่าใครแต่มันเป็นความรู้สึกของเราเองแหละที่เราแบบคิดว่าถ้าเป็นเราใส่มันคงไม่เหมาะอะไรเงี้ยมันอาจจะฝืนเราไปนิดนึงก็เลยเข็มขัดผมจะเป็นเข็มขัดหัวปกติต้องเข็มขัดหนังธรรมดาจะไม่ได้เล่นกับแบรนด์อะไรเท่าไหร่ครับก็จบประมาณนี้ครับเนาะในส่วนของแฟชั่นเทรนด์2024มีแฟชั่นไหนคิดบ้างและเทรนด์ไหนจะได้ไปต่อครับก็บอกว่าคลิปนี้เนาะจะมีประโยชน์สำหรับใครที่ไม่ค่อยได้อัปเดตเทรนด์แฟชั่นและกันก็ไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วฮะมันก็คงประมาณนี้แหละคงไม่มีอะไรที่แบบใหม่แล้วว่าพุ่งขึ้นมาช่วงปลายปีสักเท่าไหร่หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับใครที่แบบว่าอยากตามเทรนด์เนาะก็ลองไปซื้อแต่ละชิ้นเอาที่เหมาะกับเราเนาะสุดท้ายการแต่งตัวผมว่าเลือกให้เหมาะเนาะอันไหนเราใส่แล้วมั่นใจก็ลุยได้เลยครับผมใครที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อที่แบบว่าอยากมาแลกเปลี่ยนพูดคุยก็เหมือนเดิมนะครับมาคุยกันในคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมเนาะเราอยากให้ช่องเราเนี่ยเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันอยู่แล้วยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับช่องของผมเนาะนี่แหละเราจะมาคุยเรื่องแฟชั่นกันก็จะมีทั้งแบบช้อปปิ้งบ้างเนาะรีวิวไอเทมบ้างก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเดี๋ยวผมจะทิ้ง IG ที่ผมจะปล่อยของไว้ตรงคอมเมนต์แล้วกันคลิปจะได้เห็นง่ายๆเดี๋ยวจะเริ่มทยอยเอาของมาปล่อยและใครที่มาคอมเมนต์เนี่ยผมจำได้ทุกคนนะ ยังไงวันนี้ผมก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ